นะคะในการหลังจากที่พักทานข้าวเช้านะคะตอนนี้คือพร้อมแล้วนะคะทุกคนสตาร์ทเครื่องเดินกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่4นะคะวันที่4ที่เราเดินนะคะเดินจากบ้านจำปาดงเหนือนะคะตอนนี้เรามุ่งหน้าสู่อำเภอท่าพนมแถวตอนเรียงหนึ่งนะคะตอนนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไม่รับนะคะขอบพระคุณมากค่ะก็เดินนะคะเดินเรียงกันนะคะทุกคนพี่ก็อยู่คนที่3นะคะรอบนี้นะคะ FC เดินด้วยความขมักเขม้นนะคะจ้ำพอฟื้นนี่คือถอดรองเท้าวิ่งแล้วนะคะเดี๋ยวนี้รองเท้าขี่คนแล้วขึ้นประกบลุงเลยค่ะขวาเลยค่ะโอ้ปล่อยแล้วปล่อยร้อยมันหลับพัดเรายางเร็วเพื่อแสดงมีมูคุยน้ำไปอีพอตอนนี้คือจับเกิบแล้วทุกคนตีนเปิมเรากับทุ่งเท้าคู่นึงเดี๋ยวมา3 ชั่วโมงมั้งโอ้3 ชั่วโมงฮอด3 ชั่วโมงฮอดมาต้องตอนนี้เวลา10:11 นาทีตั้งไว้เด้อ10:11 นาทีพอมันไปพอ
พอ11ชนกันปุ๊บมันสิ1 ชั่วโมง จำแบบนี้แหละเนาะ ก็เลย เร็วนะคะวิ่งนะคะ ด้านหลังตอนนี้นะคะ มาเดินไปกันที่ ไม่ไหวครับ ไปด้วยกันค่ะ สายบุญเหมือนกันนะคะ สายบุญที่ไปพระธาตุพนมนะคะ เจอคนแล้วจำได้นะคะ ยกมือบอกบกมือบายบายให้โชคดีนะคะไว้เจอกันคลิปถัดไปนะคะทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนและพวกเราด้วยค่ะ